สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปหาเซบาสเตียนและเยี่ยมแอนที่เฟลครอฟกันนะคะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่นะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะเนื่องจากเราอยากสำรวจแผนที่งั้นเราจะใช้ผงซูมมาลงที่หมู่บ้านไอรอนเดลและเดินไปหมู่บ้านเฟลครอฟบ้านของเซบาสเตียนกันนะคะระหว่างทางเราเจอศัตรูบ้างเจอหีบบ้างเจอสัตว์วิเศษอย่างนิฟเฟอร์บ้างน้องชอบทองแวววับจริงๆด้วยนะเนี่ยแต่ยิ่งเราเข้าใกล้หมู่บ้านเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเจอกับดินเดินในที่กลางวันแสกๆไม่ได้อยู่ตามแคมป์เหมือนปกตินะคะแล้วว่าค่อนข้างแปลกกว่าบริเวณอื่นพอสมควรเลยมาถึงเฟลครอฟแล้วหมู่บ้านนี้ดูสงบดีนะคะถ้าไม่นับกอบลินนอกหมู่บ้านแต่พอเราคุยกับพ่อค้าดูเหมือนว่าจะมีกอบลินชื่อเบลกราฟคอยสร้างความลำบากให้ทุกคนอยู่จริงๆแล้วเฟลครอฟมีอาณาเขตติดต่อกับดินแดนของกอบลินซึ่งแต่ก่อนเขาสงบดีจนไม่นานมานี้มีหน้ากอบลินเพ่นพ่านเต็มไปหมดเลยหากเราสำรวจเมืองเล่นๆก็จะพบว่ามีหุ่นซอเอาไว้ฝึกไล่คาถาเพิ่มป้องกันการโจมตีของกอบลินด้วยนะคะคราวนี้เราไปหาเซบาสเตียนกันดีกว่าเขาเล่าว่าตอนนี้อะไรก็ไม่เหมือนเดิมโดยเฉพาะหลังจากที่พรรคพวกของแลนด์ล็อกให้ความสนใจกับปราสาทลาฮูที่อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านเขายังเล่าว่าลุงโซโลมอนเคยเป็นมือปราบมาแต่เขาก็ไม่ยอมไปสืบดูถึงแม้แอนจะถูกคำสั่งจากกอบลินก็ตามเซบาสเตียนเล่าว่าแอนถูกกอบลินถือไม้กระยาสิทธิ์สาวซึ่งปกติแล้วกอบลินจะไม่ได้รับอนุญาตให้ถือไม้นะคะเขาเองก็เลยอยากหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ตอนนี้เราก็ตามเซบาสเตียนไปที่บ้านเพื่อพบแอนนะคะแอนดีใจมากที่เซบาสเตียนมาเยี่ยมพร้อมสมุนไพรอะไรบางอย่างแต่ลุงของเขากลับแย่งไปพร้อมบอกว่าไม่มีอะไรรักษาคำสาปได้คราวนี้ทั้งสองคนก็เลยทะเลาะกันเสียงดังจนอยู่ดีๆแอนก็ปวดท้องอย่างมากและโซโลมอนก็ไล่เขาออกจากบ้านตอนนี้ระหว่างเขาขอเวลาอยู่คนเดียวเราต้องไปคุยกับแอนแล้วก็โซโลมอนนะคะแอนบอกว่าอาการบาดเจ็บของเธอมาเป็นระยะและมาแบบไม่ตั้งตัวเธอเองก็คิดถึงฮอกวอตส์แต่โอเคที่จะอยู่ที่เฟลครอฟหากหมู่บ้านไม่แย่ขนาดนี้เพราะนอกจากกอบลินที่ปราสาทแล้วลุงโซโลมอนกับเซบาสเตียนก็ทะเลาะกันตลอดเวลาเราค่อนข้างแปลกใจที่ลุงโซโลมอนโกรธขนาดนั้นแอนบอกว่าเขาโมโหเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอและโมโหที่เซบาสเตียนคิดว่าเขาจะรักษาเธอได้เพราะเธอเองก็เชื่อว่าไม่มีอะไรรักษาเธอได้เช่นกันโซโลมอนบอกว่าเราเชื่อมั่นในเซบาสเตียนแบบผิดเขาเชื่อว่าคำสาปที่แอนโดนเป็นศาสตร์มืดและกอบลินจะไม่บอกความจริงแน่ๆเขาคิดว่าการให้ความหวังแอนเป็นสิ่งที่ใจร้ายตอนนี้เขาได้แต่ช่วยให้แอนรู้สึกสบายตัวและการมาให้พวกแลนด์ล็อกมายุ่งเท่านั้นเองและเขายังเตือนให้เราคอยดูเซบาสเตียนก่อนที่เขาจะทำตัวเองเดือดร้อนด้วยจากนั้นเราจะกลับไปหาเซบาสเตียนกันอีกครั้งนะคะเขาขอโทษแทนลุงและบอกว่าลูกของเขาโกรธตลอดเวลามาตั้งแต่ที่พ่อแม่ของเขาตายและยิ่งแย่ขึ้นไปอีกหลังจากที่แอนถูกสาปเขาเชื่อว่าเขาพยายามช่วยแอนในขณะที่ลุงยอมแพ้ไปแล้วอาการของแอนไม่ได้มีผลแค่ต่อร่างกายแต่ยังมีผลต่อจิตใจและเขาคิดถึงแอนสมัยที่แอนยังเป็นแอนมากๆตอนนี้เขาจะพาเราไปดูที่เกิดเหตุนะคะซึ่งระหว่างทางเราเจอกับกอบลินที่ขุดอยู่บริเวณนั้นเขาเล่าว่าคืนนั้นพวกเขาได้กลิ่นควันและเมื่อมองออกมาจากหน้าต่างก็เห็นว่าบ้านหลังนั้นไฟไหม้แอนรีบวิ่งออกมาดูเพราะกลัวว่ามีคนบาดเจ็บแต่กลับเจอกลุ่มกอบลินพยายามดับไฟแทนและเธอก็ถูกสาปทั้งเราและเขาคิดว่ากอบลินพยายามปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ตอนนี้เราก็สามารถใช้เลเวลลิ่งเพื่อสืบดูของต่างๆในบริเวณนี้นะคะเราสงสัยว่าที่นี่บ้านใครเซบาสเตียนบอกว่าบ้านนี้ล้างมาก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่ที่นี่คนเรียกกันว่าที่นี่เป็นบ้านของศาสตราจารย์ฮอกวอตส์เมื่อกว่า100 ปีที่แล้วนอกจากนี้ดูเหมือนว่ากอบลินจะปลูกตามแบบนี้อยู่หลายที่เช่นกันสักพักเราเจอบ่อน้ำที่ทำให้เรารู้สึกว่าคุ้นๆและเราจะจำได้ว่าเราเคยเห็นที่นี่มาก่อน
เมื่อเราเข้ามาในซากบ้านเราจะเจอกับรูปภาพซึ่งเราสองคนเชื่อว่ามีคนตั้งใจเผาในวันเกิดเหตุเมื่อคุยกับเซบาสเตียนอีกครั้งเราจะเล่าว่าเราเคยเห็นบ้านหลังนี้ในอ่างเพนซีฟและบ้านนี้เป็นของศาสตราจารย์อิซาโดลาคราวนี้เราก็แค่ขี่และลงบันไดไปในห้องเราจะเจอกับบันทึกของอิซาโดลาดูเหมือนว่าจะมีโรคระบาดอะไรบางอย่างถึงแม้จะพอรักษาได้แต่หลายคนก็เศร้าโศกเพราะสูญเสียคนรักไปเธอคิดว่าคนอื่นคิดผิดเพราะเธอมีพลังที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นจากความทุกข์ทรมานได้บันทึกอิชิบะบอกว่าเธอรู้สึกผิดที่ไม่ได้ช่วยคนอื่นทั้งที่รู้ว่าช่วยได้และเธอแค่อยากค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมถ้าเราพังผ่านตู้หนังสือไปเราจะเจอกับอีกห้องหนึ่งและพบกับทางเคลื่อนกลับไปที่อันเดอร์ครอฟนะคะเมื่อเรากลับมาที่อันเดอร์ครอฟบ้านภาพพับจะปรากฏขึ้นโดยตรงกลางจะมีโน้ตอักษรรูนอยู่เซบาสเตียนสงสัยว่าแอนจะถูกคำสาปด้วยเวทมนต์โบราณไหมแต่เราก็ไม่แน่ใจและคิดว่าบ้านภาพพับนี้อาจช่วยได้เซบาสเตียนบอกว่าเขาจะไปหาออมินิสเขาดูเหมือนว่าไม่นานมานี้เขารู้มาว่าซาลาซาร์สลิธีรินมีห้องทำงานลับอยู่ในฮอกวอตส์ถ้าเราปล่อยเวลาไปสักพักเขาจะได้รับเควสใหม่ให้ไปคุยกับเซบาสเตียนที่ห้องโถงใหญ่ซึ่งเราจะได้ยินบทสนทนาระหว่างเซบาสเตียนกับออมินิสพอดีออมินิสไม่อยากยุ่งเกี่ยวใดๆกับศาสตร์มืดเพราะว่าอันตรายเซบาสเตียนเชื่อว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับซาลาซาร์สลิธีรินคุ้มที่จะเสี่ยงแต่ออมินิสขอไม่ยุ่งด้วยเมื่อเราคุยกับเซบาสเตียนเขาจะบอกว่าออมินิสเชื่อว่าห้องทำงานต้องเกี่ยวข้องกับศาสตร์มืดแต่บางทีคำตอบของการรักษาแอนอาจอยู่ในนั้นเซบาสเตียนรู้สึกบางทีที่อาจจะไปจี้ใจดำออมินิสเรื่องตระกูลก่อนซึ่งรู้ดีที่สุดเกี่ยวกับศาสตร์มืดในตอนนี้เราสามารถเลือกขอให้เซบาสเตียนเล่าหรือไม่เล่าเรื่องก็ได้แต่เราอยากรู้ก็เลยขอให้เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าพ่อแม่และพี่ของออมินิสใช้ครูซิโอหรือคำสาปกรีดแทงใส่มักก็เป็นเรื่องปกติซึ่งพวกเขาจะร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดตอนออมินิสยังเด็กพ่อแม่ของเขาให้เขาลองใช้คาถาบ้างแต่เขาไม่กล้าทำพ่อแม่จึงไล่คาถาใส่เขาซึ่งเขาเจ็บปวดมากจึงยอมทำตามและรู้สึกผิดมาตลอดเซบาสเตียนบอกว่าหลังจากนั้นเขากับครอบครัวก็มีรอยร้าวกันมาตลอดและถ้าไม่อยู่ฮอกวอตส์เขาก็จะไปอยู่กับเซบาสเตียนที่เฟลครอฟต์เขาเชื่อว่าออมินิสรับฟังเขาเสมอเขาจะพยายามลองกับออมินิสอีกครั้งตั้งแต่เควสนี้เป็นต้นไปเราจะเริ่มเข้าสู่เควสพิเศษของเซบาสเตียนกันแล้วนะคะซึ่งจะมีปรากฏเรื่อยๆคู่กับเมนเควสวันนี้ต้องมาพอกันแค่นี้ก่อนขอบคุณที่รับชมวิดีโอและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะขอบคุณค่ะ